เดิมทางที่เรามากันเนี่ยนี่ครับจอดรถยังไงไม่ต้องใช้ขาตั้งครับจอดได้ขาตั้งเก็บไว้ขอบคุณครับโอ้ยถ่ายรูปเก็บไปที่ระลึกถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บไว้ ดีเมื่อคืนฝนไม่ตกฝนตกค่อยว่ากัน